ดี๋ยวเราดูการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยสวรรค์อย่างเร่งด่วนนะเนื่องจากรถตรงนี้เดี๋ยวทะเบียนทีหลังนะฮะเดี๋ยวเราช่วยเหลือตรงนี้คนที่รับบาดเจ็บก่อนนะครับตรงนี้เนื่องจากมันจะมา23มิลลิเมตรโดนเยอะป่ะขอตัวตัดได้ผู้ที่เรา23เนี่ยวันนี้ออกมาแล้วคือลายยืนยันหมดสติถูกต้องหรือไม่ยังรู้สึกตัวไม่หมดสตินะช่วยเหลือที่ได้รับบาดเจ็บที่ติดภายในรถอยู่เจ็บสาหัสอยู่นะครับแล้วก็สวัสดีคุณตีหรือยังไงครับอยู่ที่ถนนโลกนะครับตรงนี้ตำบลอะไรนะตำบลเรือนหรือคานหาตรงนี้ส่วนตำบลยังไม่ทราบตำบลอะไรตรงนี้เขตพื้นที่ของอำเภออะไรขนาดถ้าเป็นอุทัยของขนาดครับอุทัยนะครับแล้วตรงนี้น่าจะอยู่ไปทางประตูเองแล้วรถไปเข้าไหนเนี่ยเดี๋ยวรับไปมีรถพ่วงนะน่าจะชนรถพ่วงอยู่ทำด้วยได้ป่ะเอาออกเลยทางนู้นมันตกตรงหน้ามันตกอ๋อไอ้เบียร์เหรอปิดยาง510ปิดวาล์วไว้ก่อนดิปิดวาล์วสัญญาณมาไม่ผ่านเจ้าเดินผมผู้ไทยเลยแล้วเบียร์ไป43โอเคพร้อมทางที่ไหนจุดที่425ตรงต่อที่เมื่อเบียร์เราระวังตา575ระวัง25วันที่2ตาไม่ได้แล้วอ่ะให้โดนหน่อยนึงขอขึ้นหน่อยนึงออกได้เลยโอ้โหเปิดนี่กันดิขวาโน้เปิดไม่ได้ครับแม่ทางนู้นขึ้นได้ไหมเนี่ยเข้าตรงนี้ดันก่อนลุงตัวดีครับไก่คุณเจ็บตัวไหมตัวได้เลยเปิดตัวได้เลยดูล็อกไปแล้วโอ้เปิดตัวไหนด้วยบอลจากหลังเลยออกได้นี่ได้เขาข้างนั้นอยู่เดียวแล้วเอาลงเลยเอาทีมันทำไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะเห็น
สรุปว่าผู้ที่ออกคันเดียวใช่ไหมคันเดียวใช่ป่ะ ขอบคุณมากบริวาร25ทันทายกิตติยกเลิกไปหนึ่ง222ขาฝายกไม่ได้มีเสียงน้ำป่ะ รถแล้วนะคันนี้เหรอรถเวทีหลังรถนี่นะอะไรครับเอาเปิดน้ำมาน้ำผ่านน้ำกำลังเอาลงมาได้มาแล้วครับแค่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถสี เดี๋ยวตาแมวมังกรยังไงเนี่ยไหวเปล่า เข้ามาเลยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ประมาณเวลาก็อยู่ประมาณสักตีสองนะครับนำเร่งนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับเห็นไหมบนเกาะกลางถนนบนถนนโรจนะครับก่อนถึงประตู A ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่ฮะนี่อยู่บนเกาะนะฮะ อะไรขึ้นไปดิคนนึงโอเคปิดเลยครับถ้าไม่โครหน่อยนะก่อนถึงประตู A ที่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวนโรจนะครับล้อมันถูกฟันส่วนจริงๆเป็นนิกานะแล้วก็วันคุณรถถนนนะครับยังไม่ทราบชื่อเพราะว่าต้องรีบนำคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลนครศรีอยุธยาก่อนนะครับครับเพราะว่าทั้งสองคนนะดูดิเห็นปะเป็นสร้อยของพระหรือสร้อยทองเราก็ไม่รู้เนาะมาแล้วนะครับไม่ออกลงพุ่งไปอยู่ข้างล่างมันติดกับท่อกระจกนะตรงกระจกด้านบนนะครับติดด้านบนอันนี้น่าจะเป็นสร้อยแค่นั่นเองแล้วสร้อยพาสอบเลยนะเอาถ่างนั้นออกตะขออ่ะมือได้ไหม ไม่ออก สวัสดีครับคุณไม่ใช่สร้อยทองเป็นสร้อยลักษณะเหมือนสร้อยทองนะครับผมตรวจสอบแล้วแฝงพระไว้ที่กระจกรถนะฮะเดี๋ยวจะให้ทางพนักงานสอบสวนไปนี่ฮะไม่ใช่สร้อยทองนะเป็นลักษณะเป็นเหมือนสร้อยทองนี่ครับคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำสร้อยเนี่ยให้กับทางบอกครูทุกเวรเลยปล่อยแล้วนะไปทางนู้น100 เวร2 วันนี่รอของอุทัยมา2 วันมัน เราไทยอะไรอ่ะใช่ไม่โอ้ตำรวจอยู่นู่น ตำรวจให้ถือไว้ถือนานไหมล่ะโอ้ประกันคนนี้แล้วเจอพี่เขาแกใส่เกมไว้เฉยไม่เป็นไรหรอกในเกมไว้ก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีทองหน้าปั๊มปตทเป็น LPG ของ195ไม้ด้วยเปลี่ยนไปรับวง12ที่รอพออยุธยาฝากขอ8รายชื่อผู้รับบาดเจ็บด้วยเป็นมายังไงเขาตามกันมาหรือยังไงหรือมายังไง
ไม่รู้เหมือนกันนะมองไม่เห็นไฟมองไม่เห็นอะไรนะผมขับมาดี มาเฉยๆแต่ มาเรื่อยๆ คนเขานั่งอยู่เขาบอกว่าเขานั่งเข้ามาเร็วเขาเห็น ตอนชนเราก็ไม่ได้จอดแล้วชนมันขึ้นมาไกล ๆก็มันไหลมาครับชนตึ้งมันไหลมาผมก็ค่อยๆมาแตะเบรกแล้วก็เตะ ที่ เบร ร ก อร้อย มา เวรจากอุทัยนะอุทัยร้อยเวรอุทัยจะมาสอบสวน ครับ แล้วรอก่อนพวกผมอยู่ใกล้คุณต้องมาดูก่อน